ครับขณะนี้เรายังทุกท่านมาถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อความปลอดภัยของท่านขอความกรุณาคงนั่งประจำที่รักษาเข็มขัดที่นั่งและคงงดใช้โทรศัพท์มือถือจะกดสัญญาณแจ้งว่าเข็มขัดที่นั่งจะดับลงและเครื่องบินได้ทำการจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและกรุณาตรวจนำสิ่งของท่านให้เรียบร้อยเป็นที่ส่งจากเครื่องครับเรื่องของสายการบินแอร์เอเชียกับตอนพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, we have landed at Phuket International Airport. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt. The usage of mobile phone is not allowed to the fasten seatbelt by official. You take care when opening the way compartment and before leaving the aircraft. Please check that you have all your personal belongings and travel documents with you. On behalf of Air Asia, Captain and the rest of the cabin crew, we would like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure having you on board, and we look forward to welcoming you again soon. For today, thank you and have a good day. ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ขอความร่วมมือทุกท่านยังคงนั่งประจำที่หลังจากที่เครื่องบินจอดสนิทเราจะทำการเรียนเชิญท่านผู้โดยสารลงจากเครื่องบินทางลัดที่ข่าวครับขอบคุณครับ Dear guests, in view of COVID-19 pandemic prevention, we would like to ask for your kind cooperation to remain seated after the aircraft complete stop. We will invite you to disembark from this aircraft in a row of 10. Thank you.